สมัยโบราณแบ่งออกเป็น2ยุคคือยุคอารยธรรมกรีกกับยุคอารยธรรมโรมัน 1. ยุคอารยธรรมกรีกมีการปกครองรูปแบบที่เรียกกันว่านครรัฐโดยมีกรุงเอเธนเป็นตัวอย่างของนครรัฐแบบประชาธิปไตยและกรุงสปาร์ตาเป็นตัวอย่างของนครรัฐแบบอภิชนาธิปไตยมีนักปราชญ์ที่มีชื่อเสียงเกิดขึ้นในยุคนั้นมีหลายคนเช่นโซเครติสเพโตรและอริสโตเติลโดยเฉพาะอริสโตเติลได้เป็นที่ยอมรับกันว่าเป็นบิดาแห่งรัฐศาสตร์เป็นผู้มีอิทธิพลต่อการพัฒนากฎหมายมหาชนเป็นอย่างมาก 2. ยุคอารยธรรมโรมันเมื่อกรีกล่มสลายอาณาจักรโรมันมีความเจริญขึ้นซึ่งได้รับการปกครองต่อมาจากกรีกและเริ่มมีความคิดที่จะแบ่งแยกกฎหมายที่ใช้บังคับในอาณาจักรโรมันแบ่งออกเป็น2ประเภทได้แก่ Jus Civil ใช้บังคับกับพลเมืองชาวโรมันและ Jus Gentium ใช้บังคับกับสามัญชนและคนต่างด้าวที่ไม่อยู่ในฐานะพลเมืองชาวโรมันซึ่งกฎหมายทั้งสองนั้นไม่ได้มีการบัญญัติเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรการศึกษากฎหมายเหล่านี้มีเพียงในกลุ่มชนชั้นปกครองเท่านั้นเมื่อเวลาผ่านไปชนชั้นที่ถูกปกครองเกิดความไม่พอใจจึงได้เริ่มมีการนำเอาหลักจารีตประเพณีมาบันทึกลงในแผ่นทองแดง12แผ่นตั้งไว้กลางตลาดเพื่อให้ประชาชนทุกคนได้รู้กฎหมายเรียกกันว่ากฎหมาย12โต๊ะกฎหมายโรมันแบ่งออกเป็น3ส่วนได้แก่กฎหมายเอกชนกฎหมายมหาชนและกฎหมายศาสนาอันเปียนนักกฎหมายคนสำคัญในยุคนี้กล่าวว่ากฎหมายมหาชนคือกฎหมายที่เกี่ยวกับรัฐส่วนกฎหมายเอกชนคือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของประชาชนต่อมาในสมัยพระเจ้าจัสติเนียสได้จัดทำกฎหมายลายลักษณ์อักษรขึ้นหลายฉบับรวมกันเป็นคอร์ปุสจูริสซิวิลิสเป็นประมวลกฎหมายแพ่งซึ่งถือว่าเป็นกฎหมายเอกชนมีการแบ่งแยกกฎหมายมหาชนออกจากกฎหมายเอกชนอย่างชัดเจนหลังจากที่จักรวรรดิโรมันได้รุ่งเรืองอยู่เป็นเวลาช้านานก็ได้ล่มสลายลงปีคศ1889สภาแห่งรัฐได้วินิจฉัยคดีปกครองสำคัญคือคดีกาโดซึ่งผลการวินิจฉัยคือสภาแห่งรัฐมีอำนาจเด็ดขาดในการคดีปกครองสามารถวินิจฉัยความถูกต้องเหมาะสมของการกระทำและอำนาจการใช้ดุลพินิจของฝ่ายบริหารสามารถสร้างหลักกฎหมายปกครองในส่วนสาระบัญญัติใหม่ๆได้ปีคศ1953ได้มีการปฏิรูประบบศาลปกครองในฝรั่งเศสใหม่อีกครั้งซึ่งมีผลทำให้สภาแห่งรัฐหรือกองเซเดตามีฐานะเป็นศาลปกครองสูงสุดหรือศาลสูงสุดในทางกฎหมายมหาชนศาลยุติธรรมหรือกูเดกาซาซิยองเป็นศาลสูงสุดในทางกฎหมายเอกชนเพื่อให้คำปรึกษาแก่หัวหน้ารัฐบาลเกี่ยวกับคดีปกครองและให้เป็นฝ่ายกฤษฎีกาทำหน้าที่ยกร่างกฎหมายของรัฐบาลคองเซเดอร์เพอร์เฟกตูเป็นสภาที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการท้องที่ปกครองและให้ทำหน้าที่ตัดสินคำร้องเรียนของราษฎรในคดีซึ่งพิพาทกับฝ่ายปกครองปีคศ1872ถือว่าเป็นศักราชใหม่แห่งการพัฒนากฎหมายปกครองในฝรั่งเศสเนื่องจากมีการออกรัฐบัญญัติให้อำนาจสภาแห่งรัฐตัดสินคดีปกครองได้โดยอิสระมีการจัดตั้งทิบูนาเดอกองฟรีซึ่งเป็นศาลระงับการขัดกันในทางคดีเพื่อแก้ไขปัญหาขัดแย้งระหว่างสภาแห่งรัฐกับศาลยุติธรรมในเรื่องอำนาจศาลว่าคดีนี้จะขึ้นศาลใดปีคศ1889สภาแห่งรัฐได้วินิจฉัยคดีปกครองสำคัญคือคดีกาโดซึ่งผลการวินิจฉัยคือสภาแห่งรัฐมีอำนาจเด็ดขาดในการคดีปกครองสามารถวินิจฉัยความถูกต้องเหมาะสมของการกระทำและอำนาจการใช้ดุลพินิจของฝ่ายบริหารสามารถสร้างหลักกฎหมายปกครองในส่วนสาระบัญญัติใหม่ๆได้ปีคศ1953ได้มีการปฏิรูประบบศาลปกครองในฝรั่งเศสใหม่อีกครั้งซึ่งมีผลทำให้สภาแห่งรัฐหรือกองเซเดตามีฐานะเป็นศาลปกครองสูงสุดหรือศาลสูงสุดในทางกฎหมายมหาชนศาลยุติธรรมหรือกูเดกาซาซิยองเป็นศาลสูงสุดในทางกฎหมายเอกชนในเยอรมันมีแนวคิดเกี่ยวกับรัฐเจ้าชายโดยเจ้าชายคือรัฐที่เป็นบุคคลเจ้าชายในอาณาจักรต่างๆของเยอรมันอ้างทฤษฎีของมาร์ติน ลูเทอร์ยึดครองที่ดินและทรัพย์สินของคริสตศาสนาจักรในศตวรรษที่ 15 เจ้าชายของเยอรมัน
ได้รับอำนาจในการตรากฎหมายขึ้นมาในรูปแบบของพระราชกำหนด นับตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 เป็นต้นมา พระราชกำหนดก็ขยายตัวเข้าไปควบคุมเศรษฐกิจและสังคมของรัฐ เกิดการจัดระเบียบของสังคม ในปลายปีศตวรรษที่ 18 คนจำนวนมากเริ่มไม่เห็นด้วยกับการที่รัฐเจ้าชายเข้ามาควบคุมการจัดระเบียบสังคม จึงเกิดการระดมกำลังขึ้น เพื่อล้มล้างรัฐที่มีการจัดระเบียบสังคม ให้มาเป็นนิติรัฐ ถึงแม้จะล้มระบบกษัตริย์ไม่ได้ แต่ก็เกิดการจัดระเบียบสังคมโดยจำกัด เคารพสิทธิส่วนบุคคลและคำพิพากษาของศาล แต่ในตอนท้ายคริสตศตวรรษที่ 19 นิติรัฐกลายเป็นเพียงแนวคิดทางกฎหมาย ซึ่งมีสาเหตุมาจากการหยุดชะงักทางรัฐธรรมนูญและทางการเมืองทำให้เยอรมันไม่สามารถหลุดพ้นจากแนวคิดที่ว่าด้วยรัฐเจ้าชายได้ ต่อมานักวิชาการได้คิดค้นทฤษฎีใหม่ที่ว่ารัฐเป็นนิติบุคคลขึ้นมา โดยทฤษฎีนี้ได้รับความก้าวหน้าเป็นอย่างมาก ทั้งในส่วนของการเสริมสร้างรัฐเสรีนิยม และการสร้างนิติรัฐ ฟริดริช เกเบอร์เป็นบุคคลแรกที่ได้คิดแนวความคิดว่าด้วยกฎหมายมหาชนส่วนบุคคล และวางรากฐานเบื้องต้นศาสตร์ใหม่ทางกฎหมายมหาชน ว่าไม่ได้เริ่มต้นจากรัฐไปยังปัจเจกชน แต่เริ่มต้นจากปัจเจกชนและสิทธิของเขา เพื่อสร้างกฎหมายมหาชนเพื่อยันอำนาจกับรัฐ การศึกษากฎหมายปกครองตามแนวทางนี้ ได้รับการปรุงแต่งให้แล้วเสร็จโดยออตโต มาเยอร์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่านิติรัฐนั้นจะมิได้ก็ต่อเมื่อมีการยอมรับความคงอยู่ของกฎหมายมหาชนเชิงอัตวิสัย ดังนั้นทฤษฎีที่เกี่ยวกับกฎหมายมหาชนทางอัตวิสัย จึงเป็นมรดกสำคัญอย่างหนึ่งของกฎหมายมหาชนในเยอรมัน วิวัฒนาการกฎหมายมหาชนประเทศอังกฤษแบ่งออกเป็น 4 ยุค 1. ยุคแองโกลแซกซอน 2. ยุคกำเนิดคอมมอนลอว์ 3. ยุคกำเนิดเอ็ควิตี้ 4. ยุคปัจจุบัน 1. ยุคแองโกลแซกซอนราวคริสตศักราช600 ถึง 1066 ก่อนถูกรุกรานอังกฤษใช้กฎหมายโรมัน ต่อมาชนเผ่าแองโกลแซกซอนรุกรานอังกฤษราวศตวรรษที่ 6 และทำลายหลักฐานของกฎหมายโรมันที่มีอยู่เกือบทั้งหมด ชนเผ่าแองโกลแซกซอนยึดครองอังกฤษอยู่ราว 5 ศตวรรษก็พ่ายแพ้ให้กับเผ่านอร์แมน กฎหมายยุคแองโกลแซกซอนถือเป็นกฎหมายที่เก่าแก่ที่สุดของอังกฤษ ส่วนใหญ่เป็นกฎหมายที่กำหนดความสัมพันธ์คนในสังคม โดยมีความพยายามในการจำกัดการแก้แค้นกันเองของคนในสังคม มีการชดใช้ค่าเสียหายแก่กันเป็นเงินตรา 2. ยุคกำเนิดคอมมอนลอว์หรือเรียกกันว่ายุคนอร์แมน จากความพยายามขยายฐานอำนาจของศาลหลวงที่ใช้หลักกฎหมายคอมมอนลอว์ประกอบกับความนิยมของประชาชนทำให้ศาลของเจ้าศักดินาและศาลท้องถิ่นเดิมเสื่อมความนิยมต้องล้มหายตายจากไปในขณะที่คดีบางประเภทก็ไม่อยู่ในอำนาจของศาลคอมมอนลอว์และคดีบางประเภทศาลคอมมอนลอว์ก็ไม่อาจรับไว้พิจารณาได้เนื่องจากกระบวนการพิจารณาที่เคร่งครัดโดยผูกอยู่กับการออกหมายทำให้เกิดช่องว่างที่ประชาชนไม่อาจได้รับความยุติธรรมจากระบบศาลคอมมอนลอว์ได้ราษฎรจึงหันไปใช้วิธีถวายฎีกาต่อกษัตริย์โดยตรงในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นบ่อเกิดแห่งความยุติธรรม 3. ยุคก่อกำเนิด Equity เริ่มต้นราวศตวรรษที่ 14 ประมาณคริสตศักราช 1485 ถึง 1832 เกิดจากการที่ศาลหลวงใช้จารีตประเพณีในการพิจารณาคดีทำให้กลายเป็นกฎเกณฑ์ที่ตายตัวไม่ยืดหยุ่นปรับปรุงแก้ไขลำบากไม่สอดคล้องกับสังคมทำให้คู่ความไม่ได้รับความเป็นธรรมประกอบกับศาลที่มีไม่ได้รับความครอบคลุมคดีทุกประเภทดังนั้นราษฎรที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ได้รับการเยียวยาตามที่ควรจากศาลหลวงหรือไม่พอใจต่อคำพิพากษาของศาลหลวงก็ทูลเกล้าถวายฎีกาต่อพระมหากษัตริย์เพื่อขอพระราชทาน
พระมหากรุณาธิคุณ โดยดำเนินการผ่านราชเลขาธิการที่เรียกว่า Chancellor เมื่อพิจารณาแล้วจึงส่งฎีกาไปยังพระมหากษัตริย์ โดยทรงนำเข้าไปพิจารณาในคณะองคมนตรี ต่อมา Chancellor ได้ร่วมกับคณะองคมนตรีในการพิจารณาคดี ซึ่งคำตัดสินเหล่านี้ต่อมากลายเป็นกฎหมายที่เรียกว่า Equity of the Case หรืออาศัยหลักความเป็นธรรมและศีลธรรมเป็นเกณฑ์การตัดสินคดี Chanceller ต่อมากลายเป็นศาล Chancery หลักกฎหมายมีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขความไม่เหมาะสมหรือความไม่เป็นธรรมที่เกิดจาก Common Law จะเป็นศาลที่อุดช่องว่างตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างตรงตามความต้องการ การมีทั้งศาล Common Law และศาล Chancery ทำให้คู่ความสามารถเลือกได้ว่าต้องการขึ้นศาลใด ปัจจุบันนำหลักนี้มาใช้ในศาลสูง คือสามารถใช้ทั้ง Common Law และ Equity หากขัดกันให้ยึดหลัก Equity เป็นหลัก จึงกลายเป็นระบบกฎหมายคู่ของกฎหมายอังกฤษ จึงมีระบบกฎหมายคู่มานับตั้งแต่นั้น 4. ยุคปัจจุบันมีการปฏิรูปการตั้งศาลครั้งใหญ่ โดยเฉพาะกฎหมายวิธีพิจารณาความ มีการยกเลิกศาล Common Law และศาล Chancery กล่าวคือศาลทั้งหมดของอังกฤษสามารถใช้ทั้ง Common Law และ Equity ได้ หลังจากปฏิวัติล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ และระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในคศ 1789 แล้วก็ได้มีการร่างรัฐธรรมนูญ และได้วิเคราะห์หลักการแบ่งแยกอำนาจของมองเตสเกียร์และนำมาบัญญัติในรัฐธรรมนูญ และได้มีรัฐบัญญัติห้ามศาลยุติธรรมเข้ามาก้าวก่ายงานฝ่ายบริหารในสมัยนโปเลียนโบนาปาร์ตได้ตั้งสภาที่ปรึกษาแห่งรัฐให้มีอำนาจหน้าที่ 2 ประการคือ 1. ทำหน้าที่ในการร่างกฎหมายให้แก่หัวหน้าฝ่ายบริหาร และ 2. ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาของฝ่ายบริหาร ซึ่งหน้าที่นี้เองนำไปสู่การทำหน้าที่วินิจฉัยคดีปกครอง เพราะคดีปกครองเมื่อมีการอุทธรณ์คำวินิจฉัยของรัฐมนตรีก็ต้องอุทธรณ์ไปยังหัวหน้าฝ่ายบริหาร หัวหน้าฝ่ายบริหารก็ทำหน้าที่เป็นศาลสูง ซึ่งก็ได้มอบหมายให้สภาแห่งรัฐทำหน้าที่นี้ การวินิจฉัยของสภาแห่งรัฐเมื่อวินิจฉัยแล้ว จึงต้องเสนอต่อหัวหน้าฝ่ายบริหารให้สั่งการ ซึ่งหัวหน้าฝ่ายบริหารก็มักจะสั่งการตามที่สภาแห่งรัฐเสนอคำวินิจฉัยที่มีคุณภาพของสภาแห่งรัฐนี้ทำให้ได้รับการยอมรับนับถือ ในที่สุดก็ได้มีรัฐบัญญัติลงวันที่ 24 พฤษภาคม พ.ศ. 1872 ทำให้สภารัฐมีอำนาจวินิจฉัยชี้ขาดได้เอง โดยไม่ต้องอาศัยอำนาจของหัวหน้าฝ่ายบริหารอีกต่อไป เท่ากับว่าสภาแห่งรัฐได้ทำหน้าที่เป็นศาลปกครองสูงสุด ดังนั้นระบบศาลของฝรั่งเศสจึงแยกกันเป็น2ระบบคือ ระบบศาลยุติธรรมอย่างหนึ่งและระบบศาลปกครองอีกอย่างหนึ่งศาลปกครองที่มีสภาแห่งรัฐนี้ได้วางหลักกฎหมายปกครองที่สำคัญไว้ในคดีต่างๆที่วินิจฉัยและถือว่าเป็นหลักกฎหมายที่ได้รับการยอมรับต่อมา การประกาศอิสรภาพจากอังกฤษของอาณานิคม 13 แห่งในดินแดนอเมริกา เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม ปี ค.ศ. 1776 ทำให้เกิดรัฐใหม่ขึ้นในรูปแบบสมาพันธรัฐ ชื่อว่าสมาพันธรัฐอเมริกา รัฐใหม่นี้จำเป็นจะต้องมีการกำหนดกฎเกณฑ์ แบบแผนในการจัดการปกครอง และในขณะเดียวกัน ก็ยืนยันถึงเอกราชและอธิปไตยของชาติ จึงได้จัดทำบทบัญญัติรัฐธรรมนูญแห่งสมาพันธรัฐ แต่ก็ต้องประสบปัญหาในการบริหารประเทศมากมาย เพราะการที่สมาพันธรัฐอเมริกาไม่มีรัฐบาลกลางที่จะทำหน้าที่ในการบริหารประเทศ จัดเก็บภาษี ไม่มีกองทัพของชาติทำให้เกิดปัญหาในการใช้หนี้สงคราม ปัญหาการต่างประเทศ ปัญหาการป้องกันประเทศจากพวกอินเดียแดง
รวมทั้งปัญหาการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ จากปัญหาทางการเมืองการปกครองภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งสมาพันธรัฐดังกล่าวทำให้บรรดาผู้นำของรัฐต่างๆมาประชุมร่วมกันเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวจนในที่สุดกลายเป็นการสถาปนารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาเพื่อใช้มาจนถึงปัจจุบันในรูปแบบของสหพันธรัฐหลักของสหพันธรัฐเป็นหลักการหรือทฤษฎีที่ว่าด้วยการแบ่งแยกอำนาจอย่างเด็ดขาดระหว่างรัฐบาลกลางกับรัฐบาลของมูลรัฐและเพื่อให้การบริหารประเทศเป็นไปด้วยดีและสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆของประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพจึงจำเป็นจะต้องใช้อำนาจรัฐบาลกลางสามารถมีอำนาจเหนือมูลรัฐทั้ง13แห่งและสามารถลงโทษผู้ที่ต่อต้านขัดขืนต่อกฎหมายที่รัฐบาลกลางวางไว้ได้เพื่อให้เกิดความยุติธรรมสมัยสุโขทัยเฝ้าบนรามคำแหงมหาราชจากข้อความต่างๆบนศิลาจารึกแสดงให้เห็นว่าหลักเกณฑ์ของสังคมที่มีลักษณะเป็นกฎหมายนั้นมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยและน่าเชื่อได้ว่าหลักเกณฑ์ที่ศิลาจารึกในศิลาจารึกนั้นที่น่าจะมีการพัฒนามาก่อนหน้านั้นเป็นเวลานานพอสมควรแต่ไม่อาจชี้ชัดได้ว่าเป็นเวลานานเท่าใดทั้งนี้จากข้อความที่ปรากฏบนศิลาจารึกและเชื่อกันว่าการที่กฎเกณฑ์ของสังคมจะเป็นรูปร่างและมีความสมบูรณ์ของเนื้อหาเช่นนั้นจะต้องใช้เวลาการพัฒนามาแล้วหลายร้อยปีเมื่อการเวลาผ่านไปกรุงสุโขทัยเริ่มมีการอ่อนแอที่กรุงศรีอยุธยามีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นกรุงสุโขทัยเริ่มเสื่อมอำนาจลงกรุงศรีอยุธยาก็ได้สถาปนาเป็นราชธานีในที่สุดเมื่อปีพุทธศักราช 1893 และล่มสลายจากการทำลายของพม่าในปีพุทธศักราช 2310 รวมระยะเวลาแห่งความเจริญรุ่งเรืองที่กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีถึง 417 ปี วิวัฒนาการสมัยกรุงศรีอยุธยาเนื่องจากกรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองที่ประชากรมากกว่าความสลับซับซ้อนของสังคมจึงมีมากขึ้นการปกครองและการบริหารประเทศจึงต้องมีความแตกต่างกันความเชื่อในเรื่องของศาสนาที่มาจากอินเดียมีอิทธิพลสูงมากในกรุงศรีอยุธยาเป็นผลทำให้ระบบการปกครองประเทศต้องเปลี่ยนแปลงไปคือพระมหากษัตริย์หรือที่เรียกกันว่าพ่อเมืองหรือพ่อขุนในสมัยกรุงสุโขทัยที่ทรงเปรียบเสมือนพ่อที่คอยปกครองลูกอย่างใกล้ชิดได้เปลี่ยนไปเป็นพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสมมุติเทพคือเป็นผู้ที่เทพเจ้าส่งมาจุติในโลกเพื่อปกครองประชาชนจึงมีความเชื่อกันว่าพระมหากษัตริย์เป็นผู้ซึ่งมีความแตกต่างจากประชาชนคนธรรมดาโดยทั่วไปทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับพระมหากษัตริย์ไม่มีความใกล้ชิดและผูกพันเหมือนในสมัยสุโขทัยพระราชภารกิจต่างๆของพระมหากษัตริย์ก็เริ่มที่จะมีขุนนางและข้าราชบริพารทำหน้าที่แทนองค์พระมหากษัตริย์แต่อย่างไรก็ดีบทบาทของพระมหากษัตริย์ยังคงมีมากและศูนย์กลางของอำนาจยังคงอยู่ที่พระมหากษัตริย์เพียงแต่ว่ารูปแบบของการปกครองประชาชนจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกทั้งยังมีการเพิ่มบทบาทของขุนนางอย่างเห็นได้ชัดสาเหตุใหญ่ก็เป็นเพราะพระมหากษัตริย์ทรงไม่สามารถจะควบคุมดูแลประชาชนที่มากขึ้นได้เอกสารต่างๆที่จะให้อนุชนรุ่นหลังหรือนักประวัติศาสตร์กฎหมายได้ศึกษาและเรียนรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆในสมัยกรุงศรีอยุธยามีเหลืออยู่น้อยมากเพราะการล่มสลายของกรุงศรีอยุธยาจากการเผาทำลายจนสูญสิ้นและอีกประการหนึ่งก็เนื่องจากเอกสารที่ยังจะพอมีเหลืออยู่บ้างก็เป็นเอกสารที่เขียนไว้เป็นลายมือบนใบลานหรือกระดาษคอยซึ่งชำรุดและเสียหายง่ายไม่มีความคงทนถาวรจึงเป็นสาเหตุให้เอกสารและหลักฐานสำคัญและมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยาสูญหายและสูญเสียไปอย่างน่าเสียดายเป็นจำนวนมากแต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่สงครามสงบแล้วได้มีการรวบรวมเอกสารต่างๆที่ยังคงมีหลงเหลืออยู่ไม่กระจัดกระจายและสูญหายไปรวมทั้งตัวบทกฎหมายที่ใช้กันในสมัยกรุงศรีอยุธยาด้วย
และเมื่อหลังจากกรุงรัตนโกสินทร์ได้สถาปนาเป็นราชธานีแล้ว พระมหาบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงมีพระราชดำริว่า เนื่องจากตัวบทกฎหมายที่เคยใช้ในสมัยกรุงศรีอยุธยาถูกทำลาย และเมื่อทรงก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์แล้ว ยังไม่มีหลักเกณฑ์ทางกฎหมาย ประกอบกับความเจริญและความสลับซับซ้อนของสังคมก็มีมากขึ้น จึงทรงโปรดเกล้าให้รวบรวมผู้ที่มีความรู้ความสามารถที่ยังคงหลงเหลืออยู่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจัดการชำระกฎหมาย และจัดทำกฎหมายขึ้นมาใหม่ โดยยึดหลักการและแนวทางเดิมที่ใช้กันอยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ประกอบกับได้มีการตากฎหมายขึ้นมาใหม่ และได้ทำการรวบรวมจนเสร็จสิ้นสมบูรณ์ เพื่อใช้เป็นกฎหมายสำหรับการดำเนินกระบวนการยุติธรรมในกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อปีพ.ศ. 2347 ซึ่งกฎหมายดังกล่าวนั้นมีทั้งสิ้น3ฉบับ โดยแต่ละฉบับนั้นจะประทับตาราชสีห์ โคชสีห์และบัวแก้ว ซึ่งเป็นเหตุให้เรียกกฎหมาย3ฉบับนั้นว่า กฎหมายตรา3ดวง แต่อย่างไรก็ตาม ในสมัยกรุงศรีอยุธยา มีการแบ่งกฎหมายออกเป็นหลายประเภท แต่ยังไม่มีกฎหมายมหาชนในความหมายปัจจุบัน เพราะในสมัยกรุงศรีอยุธยายังไม่สามารถควบคุมหรือตรวจสอบการใช้อำนาจของผู้ปกครองได้ We must merely make a start. Savannah. สำหรับพัฒนาการของกฎหมายมหาชน ในรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 4 มีดังนี้ หลักฐานที่ใช้ประกอบการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับกฎหมายสมัยกรุงศรีอยุธยา ก็คือกฎหมายที่รวบรวมไว้ในสมัยรัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์และกฎหมายที่รวบรวมไว้ในรัชกาลที่ 1 นี้ได้ใช้จนกระทั่งถึงสมัยรัชกาลที่ 3 แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขและเพิ่มเติมกฎหมายขึ้นมาใหม่บ้าง แต่ก็ไม่ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายไปจากเดิมมากมายนัก จนกระทั่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งเป็นยุคที่สถานการณ์ของประเทศได้เปลี่ยนแปลงไป อันเนื่องมาจากลัทธิล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกทำให้ในสมัยดังกล่าวประเทศไทยจึงต้องรวบรวมกฎหมายขึ้นมาใหม่ เพื่อให้รอดพ้นจากการคุกคามของลัทธิดังกล่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศอังกฤษและประเทศฝรั่งเศส โดยกฎหมายที่ได้รวบรวมและจัดระบบขึ้นใหม่นี้มีชื่อว่าประชุมประกาศรัชกาลที่ 4 และเมื่อลัทธิล่าอาณานิคมได้ทวีความรุนแรงขึ้นในภูมิภาคเอเชียทำให้ไทยต้องยอมทำสนธิสัญญากับประเทศอังกฤษในปีพ.ศ. 2398 ที่เรียกว่าสนธิสัญญาเบลลิงเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งกับอังกฤษที่ยกข้ออ้างในการลุกรานประเทศไทยว่ากฎหมายของไทยมีความล้าหลังและป่าเถื่อนทั้งนี้ก็เพื่อความอยู่รอดของประเทศไทยจากการล่าอาณานิคมดังกล่าวโดยความในสนธิสัญญาเบลลิงนั้นมีสาระสำคัญคือประเทศไทยต้องยอมให้คนในบังคับของอังกฤษที่กระทำความผิดในประเทศไทยไม่ต้องขึ้นศาลไทยโดยต้องยอมให้ผู้กระทำความผิดนั้นขึ้นศาลกงสุลของอังกฤษคืออังกฤษจะเป็นผู้ตัดสินคดีความเองกล่าวคือสนธิสัญญาเบลลิงนี้ถือได้ว่าเป็นสนธิสัญญาที่ทำให้ไทยเสียสิทธิภาพนอกอาณาเขตและหลังจากทำสนธิสัญญาเบลลิงกับอังกฤษดังกล่าวเป็นผลทำให้ประเทศไทยต้องลงนามในสนธิสัญญาประเภทเดียวกันนี้กับอีกหลายประเทศนั่นคือประเทศสหรัฐอเมริกาในปีค.ศ. 1856 ประเทศฝรั่งเศสในปีค.ศ. 1856 ประเทศเดนมาร์กในปีค.ศ. 1858 เป็นต้นซึ่งอย่างไรก็ตามในขณะนั้นประเทศไทยไม่มีทางเลือกที่ดีไปกว่านี้เพราะจะต้องพยายามรักษาเอกราชของชาติไทยไว้แรงกดดันจากประเทศต่างๆที่ทำให้ไทยต้องสูญเสียสิทธิภาพนอกอาณาเขตซึ่งทำให้ไทยต้องเสียเปรียบในทางศาลนั้นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ประเทศไทยต้องเร่งปรับปรุงและแก้ไขกฎหมายขึ้นมาอีกหลายฉบับและการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายนี้ได้ดำเนินการต่อเนื่องมาจนถึงสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวGood day. People feeling like the light has just come. พัฒนาการกฎหมายมหาชนยุคการปฏิรูปการปกครองสมัยรัชกาลที่ 5 พัฒนาการกฎหมายมหาชนยุคการปฏิรูปการปกครองในสมัยรัชกาลที่ 5 นั้นเกิดขึ้นจากกระแสโลกาภิวัตน์หรือเรียกว่ายุคล่าอาณานิคมตะวันตกโดยเริ่มจากการที่ไทยทำสนธิสัญญาเบลลิงกับอังกฤษเป็นสนธิสัญญาซึ่งทลายระบบการค้าผูกขาดโดยพระคลังสินค้าหรือโดยพระมหากษัตริย์ให้พ่อค้าอังกฤษสามารถที่จะเข้าซื้อตรงจากประชาชนได้เป็นสนธิสัญญาแรกที่เปิดการค้าเสรีขึ้นในระบบเศรษฐกิจไทยเมื่อมีการเปิด
ระบบการค้าผูกขาดโดยรัฐเป็นการค้าเสรีแล้วเก็บภาษีที่เรียกว่าภาษีปากเรือหรือภาษีร้อยชักสามแทนสิ่งที่ตามมาคือรายได้ของพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นเงินของแผ่นดินในรัชกาลที่ 3เคยหาด้วยการค้าสำเภาและส่งของไปขายที่เมืองจีนเมืองแขกนั้นไม่มีการหารายได้ด้วยการค้าของรัฐโดยตรงต้องเก็บภาษีเอาส่วนในระบบการจัดการทรัพยากรโดยเฉพาะปัจจัยการผลิตพื้นฐานคือที่ดินและทรัพยากรอื่นก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามระบบกฎหมายที่ยอมรับกรรมสิทธิ์ในที่ดินของบุคคลเหนือพื้นดินโดยถือว่าในแว่นแคว้นนั้นเป็นของพระมหากษัตริย์ทั้งสิ้นซึ่งในอดีตก่อนหน้านั้นไทยมีธรรมเนียมว่าที่ดินจะไม่มีกรรมสิทธิ์แก่บุคคลแต่สิทธิ์ที่มีคือสิทธิ์การใช้ดังนั้นจะเห็นได้จากกฎหมายลักษณะเบสเสร็จเช่นถ้าเป็นที่นาผู้มีสิทธิ์การใช้ทิ้งไป1ปีหรือ2ปีก็จะขาดสิทธิ์เสนานายระวางก็จะจัดคนอื่นเข้าไปทำกินแทนได้ถ้าเป็นที่ไร่ที่สวนไม้ยืนต้นหรือที่บ้านสวนทิ้งไป9ปี10ปีเสนานายระวางก็จะจัดคนอื่นเข้าไปทำกินเพื่อเก็บอากรเพราะฉะนั้นสิทธิ์ที่มีอยู่ก่อนสมัยรัชกาลที่ 5 นั้นเป็นสิทธิ์ทำกินเหนือพื้นดินไม่ใช่กรรมสิทธิ์แต่เมื่อมีการค้าเสรีโดยรัฐเลิกการค้าแล้วให้ฝรั่งจีนญี่ปุ่นเข้าซื้อโดยตรงกับประชาชนได้ดังนั้นจึงจำเป็นต้องให้ประชาชนเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตคือมีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินเช่นมีที่ดินเป็นต้นด้วยเหตุนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5ทรงปฏิรูประบบกรรมสิทธิ์โดยการออกพระราชบัญญัติโฉนดที่ดินยอมรับกรรมสิทธิ์ในที่ดินเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์กฎหมายไทย สมัยร.6 ในการบริหารและการปกครองประเทศจนถึงปัจจุบันได้มีการพัฒนากฎหมายแต่เป็นการพัฒนากฎหมายแพ่งกฎหมายอาญาเป็นหลักส่วนกฎหมายมหาชนยังไม่มีการนำมาใช้เพราะกฎหมายมหาชนจะต้องเริ่มจากการปกครองในระบอบประชาธิปไตยขณะนั้นประเทศไทยยังปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์จึงไม่มีการนำหลักกฎหมายมหาชนมาใช้ในสมัยร.7 ได้เปลี่ยนจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยเมื่อ24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 ได้มีการประกาศใช้เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 หลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วได้มีการเปลี่ยนแปลงการกำหนดอำนาจซึ่งยึดหลักในการแบ่งอำนาจคืออำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารและอำนาจตุลาการสาเหตุการแบ่งแยกอำนาจเพื่อให้เกิดการถ่วงดุลอำนาจระหว่างอำนาจทั้ง3ดังกล่าวเพื่อไม่ให้อำนาจหนึ่งอำนาจใดใช้อำนาจที่มีอยู่มากเกินไปจนทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนและไม่ได้รับความเป็นธรรมถือได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของกฎหมายมหาชนเพราะทำให้เกิดการพัฒนาองค์กรและการพัฒนาหลักการใช้อำนาจรวมตลอดทั้งการควบคุมและตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐของหน่วยงานรัฐและของเจ้าหน้าที่ของรัฐขึ้นมาตามลำดับจนกระทั่งกลายมาเป็นกฎหมายมหาชนในปัจจุบันในที่สุดWe must merely make a start. สภาพการโดยทั่วไปของบ้านเมืองก่อนเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 การเมืองและการปกครองของไทยกำลังอยู่ในระยะปรับตัวเข้าสู่แบบแผนการปกครองของตะวันตก เห็นได้จากพระบรมราโชบายของพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ภายหลังที่ไทยได้มีการติดต่อกับประเทศตะวันตกอย่างกว้างขวาง นับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 ถึง 7 สมัยรัชกาลที่ 4 ทรงมีแนวพระราชดำริโน้มเอียงไปในทางเสรีนิยม เช่น ประกาศให้เจ้านายและข้าราชการเลือกตั้งตำแหน่งมหาราชครูปุโรหิตและตำแหน่งมหาราชครูมหิธรอันเป็นตำแหน่งตุลาการที่ว่างลงแทนที่จะทรงแต่งตั้งผู้พิพากษาตามพระราชอำนาจของพระองค์สมัยรัชกาลที่ 5 ทรงปฏิรูปการเมืองการปกครองครั้งใหญ่เพื่อให้การปกครองของไทยได้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมกับชาติตะวันตกโดยจัดตั้งสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดินและสภาที่ปรึกษาส่วนพระองค์เพื่อถวายคำปรึกษาเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินและในเรื่องต่างๆนอกจากนี้พระองค์ยังทรงปฏิรูปการปกครองที่สำคัญคือการจัดตั้งกระทรวงแบบใหม่จำนวน 12 กระทรวงขึ้นแทนสมัยรัชกาลที่ 6 ทรงริเริ่มทดลองการปกครองแบบประชาธิปไตยโดยการจัดตั้งดุสิตธานีเมืองประชาธิปไตยขึ้นในบริเวณพระราชวังดุสิตพ.ศ. 2461เพื่อทดลองฝึกฝนให้บรรดาข้าราชการได้ทดลองปกครองตนเองในนครดุสิตธานีเหมือนกับการจดรูปแบบการปกครองท้องถิ่นที่เรียกว่าเทศบาลสมัยรัชกาลที่ 7
ทรงเล็งเห็นความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงการปกครองให้ทันสมัยได้ทรงจัดตั้งอภิรัฐมนตรีสภาเพื่อเป็นที่ปรึกษาราชการนอกจากนี้ยังทรงโปรดเกล้าให้พญาศรีวิสารวาจาและนายเลมอนบีสตีเวนซึ่งเป็นที่ปรึกษากระทรวงการต่างประเทศช่วยกันร่างรัฐธรรมนูญตามกระแสพระราชดำริในพ.ศ. 2474 มีสาระสำคัญดังนี้อำนาจนิติบัญญัติจะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทางอ้อมโดยมีสมาชิก2ประเภทคือมาจากการเลือกตั้งและการแต่งตั้งส่วนผู้ที่มีสิทธิสมัครเลือกตั้งจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า30 ปีมีพื้นฐานความรู้อ่านออกเขียนได้ส่วนอำนาจบริหารให้พระมหากษัตริย์ทรงเลือกนายกรัฐมนตรีแต่เนื่องจากอภิรัฐมนตรีมีความเห็นประชาชนยังไม่พร้อมดังนั้นการประกาศใช้รัฐธรรมนูญควรระงับไว้ชั่วคราวจนกระทั่งได้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองเสียก่อนจึงไม่ได้มีการประกาศใช้แต่อย่างใด Never be alone, said I now. ผลหลังการปฏิวัติ 2475 แบ่งออกเป็น 3 ด้านด้วยกัน ด้านการเมือง ด้านเศรษฐกิจ และด้านสังคม ด้านการเมือง การเปลี่ยนแปลงส่งผลกระทบต่อสถานภาพของสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอย่างมาก เพราะเป็นการสิ้นสุดพระราชอำนาจในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแทน นอกจากนี้ยังก่อให้เกิดความขัดแย้งระหว่างการเมืองระหว่างกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆ ที่มีส่วนในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ด้านเศรษฐกิจภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองยังคงเป็นแบบทุนนิยมเช่นเดิมและโครงสร้างทางเศรษฐกิจก็ยังคงเน้นไปในทางเกษตรกรรมมากกว่าอุตสาหกรรมซึ่งต่างจากประเทศตะวันตกส่วนใหญ่ที่มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยได้พัฒนาไปสู่ความเป็นประเทศอุตสาหกรรมแล้วด้านสังคมประชาชนได้รับสิทธิเสรีภาพต่างๆตลอดจนความเสมอภาคภายใต้บทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและได้รับสิทธิในการปกครองตนเองในขณะที่บรรดาเจ้าขุนมูลนายขุนนางซึ่งมีอำนาจภายใต้ระบบการปกครองดังเดิมได้สูญเสียอำนาจและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เคยมีมาก่อนหลังคณะราษฎรพ้นอำนาจทางการเมืองถึงปัจจุบันภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองสำเร็จแล้วนับว่าคณะราษฎรได้มีบทบาทและอิทธิพลอย่างสูงในทางการเมืองและสังคมของประเทศไทยเป็นระยะเวลาประมาณ 15 ปีจนกระทั่งมาหมดบทบาทอย่างสิ้นเชิงในปลายปีพุทธศักราช 2490 จากการรัฐประหารของคณะนายทหารภายใต้การนำของพลโทพิน ชุนหวรรณและจากนั้นได้ให้จอมพล ป.พิบูลสงครามขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถึงแม้จอมพล ป.จะเป็นสมาชิกคณะราษฎรก็ตามแต่สมาชิกและบุคคลร่วมคณะในรัฐบาลก็ไม่ได้เป็นสมาชิกคณะราษฎรเลยโดยรัฐประหารครั้งนั้นถือได้ว่าเป็นการล้างอำนาจทางการเมืองของคณะราษฎรเสียสิ้นและจากนั้นต่อมาแม้สมาชิกคณะราษฎรหลายคนจะยังมีชีวิตอยู่และยังอยู่ในเส้นทางการเมืองก็ตามแต่ก็ไม่ได้มีบทบาทอย่างสูงเหมือนแต่ก่อนอีกแล้วปัจจุบันสมาชิกคณะราษฎรทั้งหมดเสียชีวิตแล้วโดยคนสุดท้ายที่เสียชีวิตคือร้อยโทกระจ่างตุลาลักษณ์เสียชีวิตเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2552 ด้วยอายุ 98 ปี ได้จัดตั้งสมาคมคณะราษฎรขึ้นสมาคมคณะราษฎรถือเป็นองค์กรพรรคการเมืองแห่งแรกของไทยซึ่งจัดตั้งขึ้นภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองสยาม 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 โดยจดทะเบียนขึ้นเป็นสมาคมเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม พุทธศักราช 2475 เพื่อสนับสนุนอุดมการณ์ทางการเมืองของคณะราษฎรที่ต้องการสร้างระบอบการเมืองประชาธิปไตยที่ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศสมาคมคณะราษฎรประกอบไปด้วยสมาชิกคณะราษฎรและประชาชนทั่วไปทั้งนี้กิจกรรมของสมาคมคณะราษฎรนั้นมุ่งเน้นการเผยแพร่อุดมการณ์ประชาธิปไตยสู่ประชาชนและผลักดันให้สมาชิกของสมาคมได้ลงสมัครเลือกตั้งแต่ทว่าสมาคมคณะราษฎรต้องยุติบทบาทในเวลาอันสั้น
เมื่อรัฐบาลของพระยามนูปกรณ์นิติธาดาประกาศห้ามจัดตั้งพรรคการเมืองในวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2476 จึงเป็นอันสิ้นสุดบทบาทสมาคมคณะราษฎร อย่างไรก็ดีสมาคมคณะราษฎรก็ได้ผันตัวเป็นสโมสรคณะราษฎร ซึ่งไม่ใช่องค์กรทางการเมือง ในขณะที่สมาชิกคณะราษฎรบางส่วนได้สนับสนุนให้มีสมาคมรัฐธรรมนูญแทนที่สมาคมคณะราษฎรที่ยุติบทบาทลง